นะคะว่ามีท่านไหนบ้างที่ชอบนอนตื่นเช้าสำหรับตัวพิมเองแล้วเนี่ยนะคะเป็นคนที่นอนดึกเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วตื่นสายมากนะคะวันไหนที่ต้องตื่นเช้าเนี่ยนะคะจะรู้สึกเลยว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอ่อนล้านะคะเพราะนั้นวันไหนก็ตามที่พักผ่อนไม่เพียงพออ่อนล้าปุ๊บเนี่ยร่างกายเรานะคะจะตอบสนองทันทีนะคะให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนผ่านทางผิวหนังเราเนี่ยนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวเราเนี่ยจะดูไม่สดใสไม่สดชื่นนะคะดังนั้นนะคะการจะทำให้คนที่นอนตื่นสายอย่างพิมเนี่ยนะคะอยากจะนอนตื่นเช้าเนี่ยต้องมีแรงดึงดูดต้องมีตัวโน้มน้าวใจนะคะต้องมีสิ่งจูงใจซึ่งในวันนี้เนี่ยพิมก็ได้พบแล้วนะคะถึงสิ่งจูงใจนั้นนะคะนั่นก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากทาง Aveda นะคะเดี๋ยวจะให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยปลุกผิวนะคะให้กลับมาเปล่งประกายสุขภาพดีอย่างยั่งยืนอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่ผลิตภัณฑ์ที่จะให้คุณดูในวันนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่าทูลาซาร่านะคะมีให้คุณดูด้วยกัน2ตัวตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นผลลัพธ์นะคะแห่งวิวัฒนาการอันก้าวล้ำนะคะผนวกกับภูมิปัญญาความรู้แห่งศาสตร์อายุรเวทนะคะที่พิสูจน์แล้วถึงประสิทธิภาพนะคะในการดูแลความงามแบบองค์รวมค่ะดังนั้นจึงเรียกได้ว่าทูลาซาร่าเนี่ยนะคะเป็นระบบการดูแลผิวประสิทธิภาพสูงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Aveda นะคะที่จะมอบการดูแลอย่างครบถ้วนเพราะว่าประกอบไปด้วยทั้งผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติผิวอย่างปราณีตนั่นเองค่ะสำหรับคำว่าทูลาซาร่าเนี่ยนะคะมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตนะคะที่แปลว่าเส้นทางสู่ความสมดุลนะคะจึงเป็นระบบการดูแลนะคะแล้วก็ฟื้นบำรุงด้วยส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะควบคู่ไปกับกระบวนการแห่งการดูแลผิวและ Aromaology นะคะที่เป็นศาสตร์แห่งกลิ่นหอมบำบัดนั่นเองค่ะสำหรับกรรมวิธีในการปฏิบัติผิวของทูลาซาร่าขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะก็คือการทำ dry brushing นั่นเองค่ะหรือที่เรียกว่าการแปลงผิวหน้าแบบแห้งนะคะคือกรรมวิธีแห่งการดูแลผิวตามหลักแห่งศาสตร์อายุรเวทที่ถูกสืบทอดกันมานะคะรุ่นต่อรุ่นเพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างการฟื้นฟูผิวนะคะเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างอื่นๆนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยสะอาดหมดจดนะคะเป็นการคืนความเปล่งประกายแล้วก็สุขภาพดีให้กับผิวของเราค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะคือ Tulazara Radiance Awakening Ritual นะคะตัวนี้เนี่ยใน1กล่องจะมีผลิตภัณฑ์ด้วยกันทั้งหมด2ชิ้นนะคะโดยที่เป็นการเรียงตามลำดับขั้นตอนการใช้เลยเมื่อคุณเปิดมาเนี่ยอย่างแรกนะคะคุณจะเจอตัวแปรงก่อนนะคะหรือที่ชื่อว่า Tulazara Radiance Facial Dry Brush นั่นเองนะคะหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะใช้เพื่อช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะเผยผิวให้รู้สึกเรียบเนียนนุ่มนวลนะคะจากนั้นเนี่ยนะคะเราจะตามด้วยขั้นตอนที่2นะคะก็เปิดนะคะด้านในจะเป็นผลิตภัณฑ์อีก1ชิ้นนะคะตัวนี้นะคะคือ Tulazara Radiant Oleation Oil นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นการผสานน้ำมันสกัดจากพืชนะคะโดยการนวดเนี่ยนะคะจะเป็นการช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของเราตั้งแต่เช้าเลยนะคะพร้อมการบำรุงผิวนะคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือผิวคุณเนี่ยจะดูเปล่งปลั่งนะคะกระจ่างใสแล้วก็สะท้อนประกายของผิวที่มีสุขภาพดีขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นการคืนความสดใสและความเปล่งประกายให้กับผิวของคุณในทุกๆเช้านะคะให้ใช้ Tulazara Radiance Awakening Ritual โดยวิธีการใช้ของเขาก็ไม่ยุ่งยากนะคะแล้วยังใช้เวลารวมเพียงแค่6นาทีเท่านั้นค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆนะคะทำอย่างนี้ประมาณ 3-5 ครั้งนะคะเพื่อเป็นการกำหนดสมาธิจากนั้นเนี่ยนะคะให้ขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะด้วยการทำ dry brushing 1 นาทีนะคะโดยใช้แปรง Tulazara Radiant Facial Dry Brush ตัวนี้นะคะแปรงลงบนผิวที่แห้งและสะอาดนะคะโดยวิธีใช้เนี่ยให้แปรงวนขึ้นนะคะเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะคะโดยเริ่มที่บริเวณเนินอกก่อนนะคะแล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะคะจนถึงหน้าผากโดยแต่ละครั้งที่แปรงเนี่ยนะคะให้เริ่มต้นจากกึ่งกลางนะคะของร่างกายของเราก่อนเสมอนะคะแล้ววนออกไปที่กรอบด้านนอกของร่างกายของเราทางซ้ายและทางขวานะคะและเมื่อสุดท้ายพอคุณหมุนแปรงเนี่ยไปจนถึงหน้าผากแล้วนะคะให้หมุนแปรงย้อนกลับนะคะจากหน้าผากนะคะลงสู่ช่วงเนินอกอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นเมื่อ dry brushing เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็ให้เสริมระบบการไหลเวียนนะคะด้วยการใช้การนวดพร้อมการบำรุงผิวนะคะเป็นตัว Radiance Oleation Oil ตัวนี้นะคะให้ปั๊มตัวออยล์เนี่ยทั้งหมด4ปั๊มนะคะลงบนฝ่ามือจากนั้นนะคะวอร์มออยล์เล็กน้อยนะคะแล้วอังไว้เหนือจมูกนะคะเพื่อดมกลิ่นหอมอโรมานะคะของมะลิกุหลาบและเจเรเนียมนะคะจากนั้นเนี่ยให้นวดน้ำมันลงบนผิวนะคะในแนวขึ้นและลงนะคะเริ่มจากบริเวณเนินอกนะคะไปจนถึงหน้าผากนะคะก็ค่อยๆนวดขึ้นและอย่างนี้นะคะ
นวดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นเมื่อคุณนวดเสร็จแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่คุณจะได้ปฏิบัติตัวเองนะคุณอาจจะไปจิบชาชงกาแฟเตรียมอาหารเช้าหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆนะคะเพื่อรอให้ Turasara Radiance Oleation Oil เนี่ยซึมลงสู่ผิวนะคะเพื่อเป็นการบำรุงอย่างเต็มที่จากนั้นเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดผิวของคุณตามปกติได้เลยค่ะหลังจากที่ล้างทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการบำรุงขั้นตอนต่อไปนะคะนั่นก็คือการใช้ Turasara Concentrate นั่นเองค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นทรีทเมนต์ประสิทธิภาพสูงตามหลักของศาสตร์อายุรเวทนะคะที่มีส่วนผสมที่พัฒนามาจากธรรมชาติถึง 97% นะคะโดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยเสริมศักยภาพในการฟื้นบำรุงผิวนะคะให้มีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นโดยเขาออกแบบมาทั้งหมด3สูตรด้วยกันนะคะนั่นก็คือ Firm Bright แล้วก็ Calm นะคะโดยแต่ละสูตรของ Turasara Concentrate เนี่ยนะคะได้ผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะว่าปลอดภัยนะคะแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวแน่นอนแล้วทุกๆสูตรเนี่ยยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากขิงออร์แกนิกนะคะที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะว่าเป็นพืชอันทรงพลังตามหลักของอายุรเวทนะคะทำให้เมื่อคุณใช้ตัวคอนเซนเทรตไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะจะเป็นการเข้าไปเสริมปราการปกป้องผิวของเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะและที่ลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือกลิ่นหอมมันเป็นเอกลักษณ์ของ Turasara Concentrate ในแต่ละสูตรนะคะเพราะว่าเขาแต่งกลิ่นนะคะปรุงขึ้นมาอย่างพิถีพิถันนะคะเพื่อให้ทุกครั้งที่เราใช้เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็สมดุลทางกายและใจค่ะหลังจากที่พิมได้ทดลองใช้ Turasara Radiance Awakening Ritual ควบคู่กันกับ Turasara Firm Concentrate หรือ2ตัวนี้เนี่ยนะคะมาเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงความคิดพิมไปมากเลยนะคะปกติคิดแต่ว่าต้องตื่นมาล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วถึงจะเริ่มขั้นตอนการบำรุงขั้นตอนแรกนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้เราสามารถที่จะบำรุงผิวหน้าก่อนที่เราเนี่ยจะอาบน้ำล้างหน้าซะอีกนะคะแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือสุดยอดมากเพราะว่าผิวเนี่ยรู้สึกชุ่มชื้นมากๆนะคะโดยเฉพาะสำหรับคุณที่รู้สึกว่าการใช้ออยล์ลงบนผิวเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกมันเกินไปหรือเปล่าแล้วตอนเช้าเนี่ยถ้าเราใช้ออยล์มันจะมันเกินไปไหมอันนี้เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์เลยนะคะเพราะว่าคุณลงออยล์เสร็จร้อยเขาบำรุงแล้วคุณก็ล้างผิวหน้าตามปกติแล้วคุณค่อยลงตัวบำรุงตัวอื่นตามลงไปนะคะหลังจากใช้มา1สัปดาห์คุณดูค่ะผิวแบบว่าสดใสเปล่งประกายจริงๆอันนี้คือแบบเป็นผลลัพธ์ที่พิมเห็นด้วยตัวเองเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าผิวที่สมดุลและห่างไกลจากการกวนของปัจจัยทำร้ายผิวต่างๆเนี่ยจะนำมาสู่ผิวที่สุขภาพดีแล้วก็สวยงามนั่นเองค่ะแล้วก็คำว่า Turasara นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นศัพท์ที่มาจากรากศัพท์ที่เป็นภาษาสันสกฤตนะคะหมายถึงเส้นทางสู่ความสมดุลค่ะอย่าลืมนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะการบำรุงเฉพาะผิวกายภายนอกอย่างเดียวนะคะต้องบำรุงจากภายในสู่ภายนอกค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ